ขอจับหางหน่อยขอจับหางหน่อยโอ้ยโอ้ยแต่แล้วเอาหางมาเร็วเอาหางมาให้แม่จับหน่อยจับขาก็ได้เออรำคาญรำคาญแม่